สวัสดีครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมการติดตั้งชุดดิสหลังจากดัมเป็นดิสเนี่ยของ Fortuner กันนะครับสำหรับลูกค้า Fortuner ท่านนี้ครับผมและก่อนที่จะมาหาเราเนี่ยที่มาปรึกษาเรามีปัญหาเกี่ยวกับอาการเบรกตื้อแล้วก็เบรกไหลแล้วเหมือนกับเบรกไม่อยู่ก็เลยมาปรึกษาเราว่าจะทำยังไงเพื่อลดอาการแก้อาการเหล่านี้ได้เราก็เลยแนะนำให้เปลี่ยนชุดดิสหลังนะครับให้เป็นจากดัมเนี่ยเป็นดิสจะแก้อาการเบรกตื้อได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีการติดตั้งของดิส Fortuner จากดัมเป็นดิสเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ติดตั้งกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดดิสหลัง Fortuner จากดัมเป็นดิสเพื่อนๆจะเห็นว่าการติดตั้งนี่ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเพราะว่า Last Stop เนี่ยทำเป็นชุดคิดแบบน็อกดาวน์ก็คือแค่ขันประกอบ อาจจะใช้เวลาในการประกอบบ้างนะครับแต่ตอนนี้รถก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทางผมจะไปทำการวิ่งทดสอบก่อนที่จะส่งมอบรถให้กับลูกค้าครับแล้วอย่างไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมคลิปต่อๆไปนะครับว่าจะมีรถรุ่นอะไรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Last Stop เนี่ยและขั้นตอนในการติดตั้งอย่างละเอียดให้กับลูกค้าได้รับชมกันครับขอบคุณครับ